สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง Who Where Were เรื่องน่ารู้ที่ทุกท่านอยากรู้วันนี้ฝากเพื่อนๆช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับในตลาดฮอตซอสหรือซอสแบบเผ็ดของสหรัฐมีการบันทึกในปี 2021 ว่ามีมูลค่ารวมในตลาดราว 2.71 พันล้านดอลลาร์หรือราวๆ 91,827 ล้านบาทโดยมีผู้ครองตลาดอยู่หลักๆมีแค่ 4 แบรนด์เท่านั้นคือศรีราชาของเดวิดเจินต้องบอกไว้ก่อนว่า TRAN ในภาษาเวียดนามนั้นออกเสียงว่าเจินนะครับและก็ยี่ห้อทาบาสโกโชลูล่าและแฟรงค์เรดฮอตเมื่อเป็นธุรกิจที่ร้อนแรงและมีมูลค่าสูงแต่มีคู่แข่งขันน้อยจึงคาดว่ามีช่องทางในตลาดให้แบรนด์อื่นๆเข้ามาเติบโตที่สหรัฐด้วยเจ้าตลาดที่อเมริกาก็คือซอสศรีราชาสูตรเดวิดเจินที่เป็นของคนเวียดนามเชื้อสายจีนที่อพยพมาอยู่ที่อเมริกาหรือที่ชาวเวียดนามด้วยกันเองเรียกคนเหล่านี้ว่าเวียดเกียวขณะที่ซอสศรีราชาที่คนไทยรู้จักซึ่งเป็นของคนไทยมีชื่อว่าศรีราชาพาณิชย์ที่เพิ่งเริ่มต้นเดินหน้าไปตีตลาดอเมริกาอย่างเต็มตัวในปี 2019 แต่ทำไมซอสศรีราชาที่ผลิตโดยคนเวียดนามถึงกลายมาโด่งดังและยังเป็นที่นิยมในสหรัฐขณะที่ซอสศรีราชาต้นตำรับตัวจริงก็ถือว่าเป็นที่นิยมสำหรับในประเทศไทยจุดเริ่มต้นของซอสพริกศรีราชาที่มีการบันทึกคือในช่วงปี 2480 กิมซัวทิมกระจางคนไทยเชื้อสายจีนพยายามคิดค้นซอสที่มีรสชาติอันเป็นเอกลักษณ์คือเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดในขวดเดียวกันและในที่สุดเขาก็คิดค้นสูตรเฉพาะของตัวเองได้ในสมัยก่อนคนในละแวกนั้นจะเรียกว่าน้ำพริกศรีราชาแต่ว่าจริงๆแล้วมันคือซอสพริกสูตรลับในตระกูลทิมกระจางถ่ายทอดกันมารุ่นต่อรุ่นภายในครอบครัวและในปี 2505 มีการตั้งโรงงานผลิตในซอยแหลมฟานศรีราชาใช้ชื่อว่าศรีราชาพาณิชย์ไว้เพื่อผลิตซอสพริกเพื่อออกวางจำหน่ายโดยเฉพาะจนซอสพริกศรีราชากลายเป็นที่รู้จักของคนทั่วประเทศใครที่มีโอกาสมาเยือนศรีราชาก็ต้องซื้อซอสพริกศรีราชากลับไปเป็นของฝากเสมอส่วนผสมของซอสพริกศรีราชาแบบออริจินัลมีพริกกระเทียมเกลือน้ำส้มสายชูหมักและน้ำตาลทรายขาวในตอนแรกใช้ชื่อน้ำพริกก็จริงแต่เมื่ออย.พิจารณาคุณสมบัติแล้วจึงกำหนดให้เปลี่ยนชื่อเป็นซอสพริกศรีราชาจากนั้นในปีพ.ศ. 2527 บริษัทไทยเทพรสผู้ผลิตและจัดจำหน่ายซอสปรุงรสตาภูเขาทองได้เข้าซื้อกิจการของซอสพริกศรีราชาและกลายมาเป็นผู้จัดจำหน่ายอย่างเต็มตัวนับตั้งแต่นั้นเราลองข้ามไปที่ประเทศเวียดนามทางตอนเหนือของโฮจิมินห์ในปีพ.ศ. 2516 เดวิดเจินที่ชื่นชอบการทำซอสโดยเขาผลิตซอสเผ็ดชนิดหนึ่งขึ้นมาเพื่อเอาไว้กินกับเฝออย่างไรก็ตามเดวิดเจินเปิดกิจการได้ไม่นานเขาก็หนีความยากลำบากจากผลกระทบของสงครามเวียดนามหนีตามชาวเวียดนามจำนวนมากเพื่อไปยังประเทศสหรัฐอเมริกาเพื่อแสวงหาโอกาสและชีวิตที่ดีกว่าในปีพ.ศ. 2519 เดวิดเจินได้ออกเดินทางโดยเรือขนส่งชื่อฮุยฟงไปลงที่บอสตันทางฝั่งตะวันออกของอเมริกาก่อนที่เขาจะย้ายไปอยู่ลอสแองเจลิสในปี 2523 และทันทีที่เขาย้ายไปก็เริ่มทำงานที่ตัวเองชอบคือผลิตซอสทันทีคนเวียดนามที่อาศัยในลอสแองเจลิสเรียกร้องให้เดวิดเจินผลิตซอสเผ็ดที่สามารถเอาไว้กินกับเฝอแต่เขาต้องการทำบางอย่างที่ขายให้คนทั่วไปได้ด้วยไม่ใช่แค่คนเวียดนามเพียงอย่างเดียวส่วนนี้จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่เขาได้หลุดปากออกมาและประกอบกับในช่วงสงครามที่มีทหารอเมริกันจำนวนมากมาพักผ่อนที่พัทยาและศรีราชาทำให้พวกเขามีโอกาสได้ลิ้มรสซอสพริกศรีราชาและซื้อเป็นของฝากกลับไปยังประเทศเวียดนามส่วนเดวิดเจินได้รับแรงบันดาลใจจากซอสศรีราชาแบบออริจินอลที่ไทยจึงพยายามคิดค้นซอสพริกขึ้นมาและทำการจัดจำหน่ายให้กับร้านอาหารเอเชียทั่วอเมริกาเป็นซอสที่มีความเผ็ดและสามารถกินคู่กับอาหารได้หลายๆอย่างโดยใช้ส่วนผสมเป็นพริกฮาลาปิโยน้ำตาลเกลือน้ำส้มสายชูและส่วนประกอบทางเคมีที่สามารถทานได้อีก3ชนิดเดวิดเจินตั้งชื่อบริษัทตัวเองว่าฮุยฮงฟู้ดและตั้งชื่อสินค้าของเขาว่าซอสพริกศรีราชาหรือในภาษาเวียดนามเรียกว่าเตืองเอิร์ธศรีราชาใช้ชื่อแบบตรงๆเลยอย่างไรก็ตามเจ้าตัวยืนยันว่ามันไม่ใช่สูตรของที่ไทยแต่เป็นสูตรเฉพาะของเขานั่นเองแม้ว่าจะใช้ชื่อเดียวกันก็ตามขณะที่ตัวขวดเป็นขวดใสมีฝาสีเขียวเป็นเอกลักษณ์มาก
ขณะที่โลโก้เป็นรูปไก่ทำให้คนอเมริกันเรียกว่าซอสตราไก่ซึ่งก็หมายถึงซอสพริกนั่นเองซึ่งความจริงแล้วรูปไก่นั้นมาจากปีเกิดของเขานั่นเองไม่ได้เกิดจากความคิดซับซ้อนทางการตลาดใดๆทั้งสิ้นไม่มีการประชาสัมพันธ์ใดๆไม่มี Facebook ของตัวเองแต่ใช้การบอกปากต่อปากจนขายดีกระหน่ำกลับกลายเป็นว่าสูตรของเดวิดเจนไปโดนใจคนอเมริกาอย่างแรงจากที่ผลิตขายในลอสแองเจลิสซอสตราไก่ของเขากลายเป็นรสชาติที่คนอเมริกันชอบเข้าอย่างจังในปี 2009 นิตยสาร Born Appetite มอบรางวัลซอสยอดเยี่ยมแห่งปีให้กับซอสศรีราชาสูตรเดวิดเจนจากนั้นในปี 2011 ก็ตอกย้ำความสำเร็จมากขึ้นไปอีกหลังจากที่แรนดี้ครีแมนยอดเชฟฝีมือดีได้เขียนหนังสือประกอบภาพเรื่อง The ศรีราชาคุกบุ๊กเป็นการสอนทำอาหารโดยใช้ซอสศรีราชาสูตรเดวิดเจนเป็นองค์ประกอบซึ่งหนังสือนี้ได้รับความนิยมอย่างมากทำให้คนอเมริกันได้เห็นว่าซอสศรีราชาสามารถ mix and match กับอาหารได้อย่างหลากหลายขณะที่ยอดขายในครั้งแรกเริ่มต้นขายในระดับปีละไม่เกิน 100,000 ขวดในปี 2014 ซอสขายได้มากกว่า 20 ล้านขวดกลายเป็นบริษัทซอสเผ็ดที่มียอดขายดีที่สุดในระดับท็อป 5 ของอเมริกาในเดือนกุมภาพันธ์ 2014ฮุยฟงฟู้ดผู้ผลิตซอสศรีราชาสูตรเดวิดเจนได้เปิด Facebook Official Brand ปัจจุบันมีคนติดตามราว 250,000 คนส่วนการตลาดใน Facebook มีรายงานข่าวสาร 3 ครั้งต่อเดือนในขณะนี้ตลาดอเมริกาถ้าพูดถึงซอสศรีราชาต้องคิดถึงสูตรของเดวิดเจนเป็นเบอร์หนึ่งของตลาดซึ่งด้วยความนิยมของซอสศรีราชาทำให้แบรนด์ดังอื่นๆรวมทั้งแบรนด์ยักษ์ใหญ่อย่างไฮส์ต้องทำซอสศรีราชาของตัวเองมาสู้เพื่อชิงส่วนแบ่งทางการตลาดด้วยซึ่งเมื่อศรีราชาพาณิชย์เข้าไปเล่นในตลาดอเมริกาพวกเขาจะไม่ได้สู้กับเดวิดเจนแค่รายเดียวหากสามารถชิงส่วนแบ่งการตลาด 1% ที่สหรัฐได้นั่นหมายถึงว่าเราประสบความสำเร็จมากแล้วมาที่เรื่องของรสชาติสูตรของเดวิดเจนกับสูตรของศรีราชาพาณิชย์ต้นฉบับของประเทศไทยมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนคำถามก็คือสำหรับคนอเมริกันที่คุ้นเคยกับรสชาติเดิมๆของซอสศรีราชาสูตรเดวิดเจนมาหลาย10 ปีจะพร้อมใจเปิดรับสูตรอื่นหรือไม่แม้จะเป็นสูตรที่ยืนยันได้ว่าเป็นสูตรแบบของแท้และดั้งเดิมก็ตามส่วนเพื่อนๆชอบรสชาติแบบไหนและสูตรไหนของไทยหรือของเวียดนามฝากคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับ